เสียงดังกระหึ่มแบบร็อกค่ะคุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะใช่แล้วค่ะนั่นก็ต้องเป็นคิงคองรุ่น117แบบ4โอห์มพิเศษนั่นเองค่ะคิงคอง117รุ่นพิเศษถือว่าเป็นรุ่นพิเศษที่ทางคิงคองออกแบบมาเพื่อเอาใจขาบู๊ในรุ่น12นิ้วโดยเฉพาะกลวยลำโพงทำจาก non-place paper จากนั้นก็ล้อมด้วยขอบยางโซลาขนาดใหญ่แน่นหนาโครงลำโพงทำจากอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปทรงก้านกล้วยขับด้วยพลังจากไวท์คอยล์คู่ความต้านทาน 4/4 โอห์มแม่เหล็กรุ่นพิเศษซ้อนกันถึง3ชั้นสำหรับค่าพารามิเตอร์นั้นวัดค่า EVP ออกมาได้ 34 ซึ่งแสดงความเหมาะสมกับการเล่นในตู้ปิดใช้ตู้ปริมาตรเพียงแค่ 0.5 ลูกบาศก์ฟุตปรับจูนอย่างเหมาะสมที่ 57 เฮิรตซ์ก็สามารถเล่นเสียงเบสทุ้มสมใจคอนเซ็ปต์คิงคองแล้วว่ากันต่อที่ชาวฮาร์ดคอร์กับตู้แบนด์พาร์ทใช้ตู้ปิดขนาด 0.85 ลูกบาศก์ฟุตและใช้ตู้เปิดใบหน้าขนาด 1 ลูกบาศก์ฟุตวางท่อขนาด 4 นิ้วยาว 7.8 นิ้วตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 39 ถึง 98 เฮิรตซ์ปรับจูนแถว 62 เฮิรตซ์ตอบสนองพลังเบสได้ถึงใจโดยสรุปแล้ว King Kong 117 พิเศษเป็นซับที่เน้นแนวเสียงสำหรับเพลงคึกคักสนุกสนานเป็นหลักอย่างเต็มอารมณ์หากต้องการประหยัดเนื้อที่หรือต้องการอรรถรสของเสียงที่สุขุมนุ่มลึกก็ขอแนะนำให้เป็นตู้ปิดสามารถสนองพลังเสียงเบสได้อย่างทุ้มแน่นแต่ถ้าต้องการความเร้าใจเป็นสำคัญก็แนะนำเป็นตู้แบนด์พาร์ทท่อเดี่ยวจะส่งพลังเบสกระแทกได้อย่างหนักแน่นเต็มพลังแต่จะแนวไหน King Kong 117 พิเศษก็สามารถจัดให้ได้ครับเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับข้อมูลดีๆของ King Kong 117 แบบ 4 โอห์มพิเศษค่ะหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนำไปเป็นประโยชน์ของรถแสนรักของคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของยูก็ได้หมดลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ